วัสดีครับเสือวันนี้ปู่มาแม่น้ำเจ้าพระยาแม่เรือกำลังสวนกันเรือลากจูงเรือเปล่าฝั่งโน้นนี่เรือที่เสือเคยเห็นนะครับเขาจะมีทั้งขนข้าวเปลือกขนทรายขนของขนวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะนี่ครับเรือดำวันนี้เรือดำเรือ200แรงม้านะครับเสือแล้วก็เรือนู้นก็มีความจุไม่รู้กี่ตันเนี่ยปู่ต้องไปเติมก่อนหรือฝากเสือเติมว่ามันทุกได้กี่ตันเห็นไหมความสูงของเรืออย่างเงี้ยแล้วมันใส่วัสดุเข้าไปปุ๊บแล้วก็มันก็จะกินลงไปใต้น้ำประมาณสัก5 เมตรเนี่ยเกือบ5 เมตรเนี่ยหรือ4 เมตรนู่นนะกินใต้น้ำนู่นเห็นไหมนู่นเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูเลยดูกำลังวิ่งไปใต้น้ำเลยนะครับฝั่งตรงข้ามก็วัดบางไทรวันนี้ปู่มากินอาหารกลางวันพาคุณย่ามาเนี่ยคุณย่าเสือคุณยายคิดถึงนะคะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น